ธอพลอยต้องร้องไห้คนหนึ่งซึ่งรักเธอมองว่ารอยช้ำบนดอกไม้มันไม่สำคัญอาจจะมีใครๆแต่ทิ้งเอาไว้รู้ไหมดอกไม้ก็ยังงดงามเพราะรักสำหรับฉันคือความเข้าใจพ่อกับเพื่อนพ่อช่วยก่อตั้งโรงทานนี้ขึ้นมาตั้งแต่ฉันยังเด็กๆตอนที่ยังอยู่เมืองไทยนะก็มาช่วยงานที่นี่ประจำแล้วก็อาศัยค้าที่นี่กินตลอดด้วยแล้วพ่อคุณอยู่ไหนครับวันนี้มาหรือเปล่าพ่ออยู่ใกล้ๆตัวฉันเสมอพ่อฉันเสียแล้วผมขอโทษนะครับผมเสียใจด้วยนะไม่เป็นไรค่ะทานต่อเถอะคุณปิ่นครับคุณเองทานได้เยอะนะฮะคุณผอมมากกว่าตัวไหมเนี่ยคุณเรียกฉันว่าอะไรนะก็ปิ่นไงฮะปิ่นทำไมอ่ะผมพูดอะไรผิดไปเหรอคุณคงเอาชื่อนี้มาจากยายใช่ไหมก็ใช่ครับโอเคค่ะปิ่นก็ปิ่นแล้วคุณจะชื่ออะไรคุณเรียกผมว่าปลิวก็ได้ครับปลิวชื่อไทยจังเลยอ่ะคุณก็ชื่อไทยเหมือนกันนั่นแหละแถมเราสองคนยังชื่อปอปลาเหมือนกันด้วยนะนี่คุณยังขำอะไรไม่เลิกทานได้แล้วหม้ออะไรครับคุณปิ่น